เอ๋สวัสดีค่ะวันนี้วันที่1นะคะแล้วอยู่กับไฟเห็นไฟข้างหลังสวยไหมกลับบ้านแล้วนะดูนะคะว่าเงียบมากเพราะว่าคนเขากลับกันไปหมดแล้วอ่ะไม่มีคนเลยผิดกับเมื่อวานกับเมื่อวันก่อนใช่ไหมเงียบเชียบเดินสบายเลยเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วเหมือนกันเราไปกินก่อนนะคะเดินสบายโล่งโจ้งมากไม่เป็นเจ้าชอบคนโล่งโจ้งเลยสั่นหน่อยนะคะเพราะว่าเดินไปด้วยมือมันไม่นิ่งอะนะโดมโหฬารดูโคตรบ้างนะเขาก็ธรรมดาเอาละขอจัดการก่อนเลยนะทีนี้เราก็กินกันอิ่มแล้วนะคะเรามาเดินที่ริมทะเลกันก่อนกลับบ้านวันนี้แดดออกดีอ่ะดูคนนู้นดิคนนู้นก็ถ่ายรูปเหมือนกันนะแต่เขาถ่ายแต่วิวแล้วเขาไม่ถ่ายคนถ่ายใหญ่เลยฮะโหก็ยังชั่วหน่อยมันก็ยังเย็นอยู่นะแต่ว่ามันเย็นน้อยกว่าเมื่อวานเพราะว่ามีแดดออกเมื่อเช้านี้มิสเตอร์บ่นมิสเตอร์เขาตื่นตั้งแต่7:30เพราะบอกตื่นทำไมเช้าเนี่ยนึกว่าแบบจะนอนสัก3:30 9:30นะก็บอกว่าก็ตื่นแล้วไงแล้วนอนไม่หลับเขาก็บอกว่าเขาจะออกไปหากาแฟดื่มกาแฟแล้วก็จะมาเดินที่ริมทะเลคนเดียวว่าเราไม่ได้รอก่อนปกติรีบไปอาบน้ำก็ยังไม่เสร็จออกมาเขาบอกว่าเราทำให้เขาพลาดที่จะดูพระอาทิตย์ขึ้นอ้าวก็ไม่บอกว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นเนาะ บ่นโอ้โหสวยเลยทะเลข้างหลังเขายังชั่วเลยเนอะวันนี้แดดออกได้ถ่ายภาพซิลูเอตภาษาอังกฤษเขาไม่ได้เรียกว่าซิลูเอตนะเขาเรียกซิลูเอตนะคะซิลูเอตมีชายหนุ่ม1 คนเดินอยู่ริมทะเลท่ามกลางเสียงคลื่นและลมแผ่วเห็นไหมเห็นมืดเพราะว่ามันย้อนแสงต้องด้านนี้ค่ะ Turn again today we gonna go home ตอนนี้เราเดินหันหลังให้ทะเลและพระอาทิตย์แล้วนะคะเราจะกลับบ้านแล้วนะคะหวังว่าฤดูร้อนเราจะได้มาเที่ยวทะเลกันอีกบายเจอกันใหม่ทริปหน้ายังไม่รู้เหมือนกันว่าจะไปเจอกันที่ไหนนะจะให้มิสเตอร์บายด้วยวิ่งเดี๋ยวบายก่อนบาย